กินไปได้หลังสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนั่นแหละค่ะวันนี้สูตรที่ทุกคนรอก็ยายก็ไปจัดการมาแล้วนะคะเขียนลงเรียบร้อยแล้วก็เอ่อผสมส่วนผสมอะไรทุกอย่างลงตัวยายก็จะนำมาแชร์ให้ทุกคนค่ะหวังว่าคงเป็นประโยชน์นะคะให้กับหลายๆคนไปทำให้คนที่เรารักให้ลูกให้เต้าให้แฟนกินและอย่างที่ยายทำสูตรนี้เพราะว่าแฟนยายนะคะแกทำแกไปกินที่ถนนข้าวสารแล้วก็เขาพระตำหนักที่พัทยานะคะแกก็ถามยายว่าไอ้เครปหรือว่าแพนเค้กกรอบๆอะทำยังไงทำไมมันอร่อยจังที่เมืองไทยอะไรเงี้ยยายก็บอกโอ้ยทำไม่ได้หรอกสูตรมันยากเพราะว่าสูตรแพนเค้กของที่นี่มันแต่นุ่มๆบางๆเนาะบางอยู่ค่ะแต่นุ่มมากยายก็พยายามไปหาพอไปหามาได้ยายก็ลองนะคะ2-3 วันมาเนี่ยยายลองทำแบบใช้แป้งเยอะมากใช้อะไรเยอะมากจนได้สูตรนี้ออกมายายก็เลยว่าถ้าเกิดว่าแฟนๆยายเอามาแชร์ให้แฟนๆยายดูหลายๆคนก็คงเอาไปทำให้ลูกให้หลานให้แฟนหรือว่าเอาไปทำขายก็คงจะมีประโยชน์ดีกว่าที่ยายจะเก็บไว้คนเดียวเนาะนั่นแหละค่ะมาดูกันว่าทำยังไงไม่ยากค่ะนี่ค่ะกระดาษไขนะคะเพราะยายจะต้องร่อนแป้งขั้นตอนแรกก็คือแป้งขนมปังนะคะต้องเป็นแป้งขนมปังเท่านั้นที่ยายใช้เพราะว่ายายใช้แป้งตาบัวแดงแป้งเค้กแล้วไม่ได้นะคะคือจะต้องเป็นแป้งตาว่าวนะคะจากนั้นเราก็จะใส่ส่วนผสมแห้งอย่างอื่นก็คือแป้งตัวต่อไปก็คือแป้งข้าวโพดค่ะแป้งข้าวโพด1 ช้อนครึ่งนะคะนี่ค่ะแป้งข้าวโพดแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งแป้งข้าวเจ้านะคะไรซ์มีนนะคะเขาเขียนไว้ไรซ์มีนเพราะว่าบางทียายลงไปที่ YouTube Facebook แล้วนะคะคนก็ถามยายแป้งข้าวเจ้าดูถุงหน่อยยายก็เลยให้ดูถุงค่ะนี่ค่ะนี่เป็นภาษาเยอรมันมั้งคะ1 ช้อนโต๊ะค่ะนิดหน่อยไม่เยอะนะคะจากนั้นส่วนผสมอื่นก็จะมีนี่ค่ะเบกกิ้งโซดานะคะเบกกิ้งโซดาไม่ใช่เบกกิ้งพาวเดอร์นะคะเพราะเราต้องใช้2 อย่างอยู่แล้วนิดเดียวค่ะนี่ค่ะมาแล้วเบกกิ้งพาวเดอร์ตัวนี้ค่ะเบกกิ้งพาวเดอร์ครึ่งเดียวค่ะนิดเดียววานิลาผงค่ะใครจะใช้วานิลาน้ำก็ได้นะคะก็ใส่ตามชอบยายชอบหอมใครชอบหอมก็ใส่เยอะค่ะยายชอบหอมยายก็ใส่ลงไปเกลือค่ะนิดหน่อยนะคะนิดเดียวเพราะว่าเดี๋ยวจะเค็มหลังจากนั้นเราก็มาเตรียมตัวทำเครื่องแบบน้ำหรือแบบเปียกนะคะอันนี้เราเก็บไว้ก่อนนี่ค่ะไข่1 ใบต่อแป้ง100 กรัมนะคะไข่ค่ะไข่ลูกใบใหญ่ๆนะคะนมค่ะเป็นนมจืดนะคะนมตาอินทรีย์เป็นนมจืดธรรมดาหรือตาวัวแดงอะไรได้หมดค่ะยายใช้นมจืดของที่นี่ค่ะ75 กรัมนะคะนี่ค่ะก็จะอยู่ที่ตรงนี้75 กรัมแล้วจากนั้นก็ยายก็จะเทน้ำลงไปให้ได้75 กรัมเหมือนกันก็คือทั้งหมด150นะคะน้ำค่ะ75 กรัมเหมือนกันนะคะก็คือก็จะได้150 2 อย่างนะคะใครจะใช้นมทั้งหมดก็ได้ค่ะจากนั้นเราก็จะใช้น้ำตาลนะคะ40 กรัมที่ยายไม่ได้ใส่ลงไปในของแห้งเพราะว่าเราต้องเอามาตีให้เขาละลายค่ะน้ำมันพืชนะคะ2 ช้อนโต๊ะค่ะนี่ค่ะน้ำมันพืชอะไรก็ได้ค่ะใค
ค่ะแล้วก็คนไปเรื่อยๆค่ะคนให้เข้ากันพอคนให้เข้ากันเสร็จใช่ไหมคะเราก็จะกรองค่ะเราก็จะร่อนแป้งนะคะใส่ในนี้ที่ยายเอาใส่ไว้ในถุงนี่แหละค่ะยายมาร่อนในนี้เลยร่อนในคนไปด้วยค่ะแล้วก็ร่อนแป้งไปด้วยทีละนิดนี่นะคะถ้าไม่ร่อนแป้งนะคะไม่ร่อนแป้งเนี่ยแป้งจะไม่เนียนนะคะต้องร่อนเขาหน่อยจากนั้นเราก็จะมาคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันแล้วก็เอาไปกรองนะคะนี่ค่ะจากนั้นเราก็จะมากรองนะคะต้องกรองแป้งนะคะถ้าไม่กรองแล้วแป้งจะไม่เนียนสวยจากนั้นปิดแป้งไว้ค่ะพักครึ่งชั่วโมงนะคะเป็นอย่างต่ำจะต้องพักเพราะว่าถ้าไม่พักแล้วแป้งจะไม่เขาเลยจะไม่เซ็ตตัวนะคะ แป้งจะไม่เซ็ตตัวต้องเอาเข้าตู้เย็นพักไว้ก่อนยิ่งเย็นยิ่งกรอบนะคะขั้นตอนต่อไปนะคะเป็นขั้นตอนที่สำคัญเหมือนกันกระทะที่เราใช้นี่ไม่จำเป็นต้องเป็นกระทะแบบยายนะคะคือเป็นกระทะอะไรก็ได้เทฟลอนแต่ขอให้เป็นเทฟลอนค่ะเพราะว่าจะได้ไม่ติดนะยายก็มีไฟ6 เบอร์ยายเปิดเบอร์แรงที่สุดนะคะเพื่อที่ยายจะเผาเนยหรือเผากระทะเขาเรียกอะยายไม่รู้นะคะว่าใช้น้ำมันได้หรือเปล่าเพราะว่าในสูตรเขาบอกเป็นเนยนะคะให้เราเผาเนยเผากระทะเปิดจนกระทั่งเนยนี่ไหม้เลยนะคะกระทะเรานี่ควันฉุยเลยแล้วในนี้ก็จะเป็นน้ำเป็นน้ำนะคะแช่ไม้พายไว้ไม้กวาดหรือเขาเรียกไม้อะไรล่ะคะที่ทำเครปนะคะยายก็จะแช่น้ำไว้เห็นไหมคะเริ่มร้อนแล้วควันเริ่มออกแล้วยายก็จะเช็ดออกค่ะเช็ดออกแล้วยายก็ลดเลยนะคะลดไฟเหลือเบอร์2นี่คือการเผากระทะ ไม่ใช่จุดไฟเผานะคะค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเนี้ยเราก็จะพักไว้แป๊บหนึ่งประมาณนาทีหรือ2 นาทีแต่กระดาษนี้ยายไม่ทิ้งนะคะยายก็จะใช้ในถ้วยนี้เพราะว่าเราจะต้องชุบเนยอยู่ตลอดยายก็จะใช้กระดาษนี้เหมือนเดิมค่ะชุบเนยเพื่อที่จะมากวาดกระทะนะคะแต่คราวนี้การที่เราจะลดอุณหภูมิทุกครั้งเราจะต้องใช้ผ้าเย็นค่ะไหนจะทำความสะอาดแล้วก็ลดอุณหภูมิอันนี้สำคัญมากนะคะเพราะว่าเวลาเราเราจะทำแผ่นต่อไปเนี่ยจะได้ออกมาเพอร์เฟกต์อุณหภูมิเวลาเราเปิดไฟอ่อนก็จริงแต่ว่าไปนานๆเข้ากระทะเราร้อนนะคะเราจะต้องควบคุมอุณหภูมิโดยการใช้ผ้าเช็ดตลอดเวลาหลังจากที่เราทำ1 แผ่นเสร็จแล้วหรือก่อนที่เราจะลงแป้งค่ะยายก็จะรออีกแป๊บหนึ่งนะคะรอจนกว่ายายรู้ว่าอุณหภูมินี้ได้แล้วตอนนี้ยังร้อนอยู่ยายก็จะใช้ผ้าเช็ดไปเรื่อยๆเพราะว่าเตาของที่นี่นะคะจะไม่ปิดเหมือนเตาแก๊สปิดแล้วปิดเลยค่ะแต่เตาที่นี่ความร้อนก็ยังหลงเหลืออยู่จากนั้นเราก็จะใช้ผ้าเนี่ยวางไว้ข้างๆนะคะวางไว้แล้วก็เราจะใช้กระดาษทิชชู่เนี่ยชุบค่ะชุบเนยแล้วเราก็ลองค่ะคนนะคะคนแป้งก่อนที่เราจะลงทุกครั้งยายใช้1/2นะคะจากนั้นการวางไม้นะคะเราวางไม้ให้ติดขอบนี่ค่ะ
แล้วก็กวาดแล้วก็เราก็ใช้45 องศานะคะ เพื่อแป้งจะได้สวยยายก็ไม่รู้ค่ะ45 องศาขนาดไหนค่ะตอนแรกออกมาเป็นอย่างนี้ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่ายังไงเราก็ทำใหม่ได้แบบแผ่นแรกส่วนมากจะไม่ค่อยได้ผลนะคะ เราก็รอหรือไม่ก็ตัดออกของยายตัดออกค่ะเพราะว่ายายคิดว่าเตาร้อนไปนะคะเห็นไหมคะเตาจะร้อนไปแต่เราก็กินได้นะคะแผ่นเนี้ยที่สองนะคะแผ่นที่สองแล้วก็เช็ดกระทะค่ะเพราะกระทะเรายังร้อนมากอยู่เช็ดกระทะให้สะอาดแล้วก็ปรับอุณหภูมิเขาด้วยเอานี่ค่ะชุบเนยนะคะหน่อยนึงกระดาษชุบเนยหรือผ้าอะไรก็ได้ชุบเนยหน่อยนึงค่ะจากนั้นเราก็หยอดไปเลย1 ครึ่งนะคะเห็นไหมคะยายลืม นี่ค่ะเราก็จะไปด้านนี้นะคะไปทางวนซ้าย45 องศาติดขอบหมุนค่ะที่จริงเขาให้หมุนแต่ไม้นะอย่าหมุนทั้งตัว ถ้าตรงไหนยังไม่เต็มนะคะเราก็หยอดได้ค่ะหยอดได้ก็กวาดไปค่ะโอเคค่ะก็เพอร์เฟกต์แล้วคือไม้เนี่ยต้อง45 องศาค่ะ จากนั้นก็รอไปนะคะ5 นาทีแต่ถ้าใครจะทำขายยายก็ขอแนะนำตอนนี้ยายลดลงเหลือเบอร์ 2ใช่ไหมคะอาจจะแรงขึ้นมากว่านี้หน่อยเพื่อที่เราจะได้ทำเวลาแต่ว่าเบอร์ 2นี่จะกรอบค่ะกรอบมากในช่วงระหว่างที่เรารอนะคะยายก็จะให้ดูแป้งแบบนี้ถ้าแป้งเป็นแบบนี้คือแป้งที่ไม่ใส่ผงฟูทั้ง2ตัวนะคะเบกกิ้งโซดาแล้วก็เบกกิ้งพาวเดอร์ถ้าไม่ใส่แป้งจะเป็นแบบนี้ค่ะคือเวลาเราทอดเขาเนี่ยแป้งจะลงไม่สนิทกระทะจะเป็นฟูๆขึ้นเพราะว่าจะไม่มีอากาศจะผ่านขึ้นมาไม่ได้ก็เลยจะทำให้แป้งนี่พองตัวนะคะฉะนั้นที่สำคัญก็คือต้องใส่เบกกิ้งโซดากับเบกกิ้งพาวเดอร์ค่ะเห็นไหมคะเขาความร้อนจะปะทุขึ้นมาได้นะคะนี่แหละค่ะที่ยายลองทำดูแล้วออกมาเป็นแบบนี้ยายก็เลยรู้ว่าอ๋อถ้าไม่ใส่เบกกิ้งพาวเดอร์กับโซดาออกมาจะเป็นแบบนี้นั่นแหละค่ะคราวนี้เราก็จะมาดูตัวแป้งนะคะตัวแป้งนี่เราไม่สามารถทำอะไรเขาได้อย่าเพิ่งลงท็อปปิ้งจนกว่าเราจะเห็นแป้งเป็นสีน้ำตาลนะคะเดี๋ยวเราก็จะมองเห็นค่ะแป้งก็จะเริ่มพื้นเขาจะเป็นสีน้ำตาลรู้แล้วโอเคถึงหน้าเขาจะแห้งก็จริงแต่รอให้เขาเป็นสีน้ำตาลก่อนตอนนี้เรายังเห็นเป็นสีครีมอยู่นะคะนี่ค่ะก็ยังไม่เป็นสีน้ำตาลเป็นแค่ขอบตรงนี้นิดเดียวนะคะคือยายอยากให้ตรงกลางเป็นสีนี้ด้วยก็จะได้กรอบไปทั้งแผ่นเลยค่ะถ้าไม่นั่นเราก็เช็คดูนะคะถ้าใครทำแรกๆเราเช็คดูได้ค่ะเราเปิดดูได้ว่าโอเคหรือยังสีเขาโอเคหรือยังเปิดได้นะคะแล้วก็พยายามถ้ายังไม่พอเราก็กดเขาลงใหม่แต่คราวนี้ยายว่าพอแล้วค่ะเราก็ใส่ท็อปปิ้งเลยเพราะไฟความร้อนไม่เท่ากันนะคะความร้อนของไฟแต่ละบ้านไม่เท่ากันค่ะกล้วยใหญ่ก็
ยายก็ยังไม่เก่งนะคะ จากนั้นก็มาปิดเลยค่ะใครจะใส่ท็อปปิ้งอะไรก็ได้นะคะ ใส่เป็นเห็นไหมคะที่จริงยายจะต้องเอาขึ้นก่อนหน้านี้แล้ว เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะเสร็จแล้วยากไม่เอ่ย ไม่ยากเนาะยายก็บอกไปตามที่ยายบอกนั่นแหละค่ะเห็นไหมคะว่าความแตกต่างของไม่ใส่ผงฟูจะเป็นยังไงนะคะนี่แหละค่ะแผ่นก็จะไม่สวยสีก็จะไม่เท่ากันนะคะถึงเวลาที่ยายชอบอีกแล้ว โมเมนต์นี้จะชอบมากจะเป็นกรอบนอกนุ่มในแป้งก็จะไม่หวานมากนะคะบางแล้วก็กรอบเวอร์ค่ะลองทำกินกันดูนะคะ ถ้ายายมีอะไรดีๆยายก็จะมาแชร์อีกค่ะยายอยาก อยากทำทุกวันเลยค่ะ จะได้กินโชว์อย่างนี้ทุกวัน นั่นแหละค่ะเดี๋ยวยายมีอะไรดีๆยายมาแชร์ใหม่เนาะร่ำรวยทุกคนค่ะถ้าใครนั่นแล้วก็ส่งการบ้านยายเลยนะบอกยายมาด้วยว่าสูตรเป็นอะไรยังไงช่วยบอกยายหน่อยนะคะว่าอร่อยหรือไม่อร่อยคอมเมนต์ให้ยายดูหน่อยนะคะคอมเมนต์ให้ยายเห็นหน่อยนั่นแหละค่ะไปแล้ว